ายใต้ร่มเงาของผืนป่าดินแดนที่ชีวิตหลากหลายรูปแบบอาศัยอยู่รวมกันมาอย่างยาวนานและยั่งยืนสัตว์แต่ละชนิดทำกิจกรรมเช่นเดียวกับวันก่อนๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายใต้ความสมดุลของระบบนิเวศระบบที่แต่ละชีวิตควบคุมซึ่งกันและกันแต่ละการกระทำมีความหมายต่อสิ่งรอบข้างเหมือนแรงกระเพื่อมที่กระจายไปทุกทิศทางภายในป่ากิจกรรมของแต่ละชีวิตดำเนินไปตามเวลาของธรรมชาติตามการหมุนของโลกตามฤดูกาลที่ผันเปลี่ยนชีวิตหลากหลายชนิดทำกิจกรรมหลากหลายรูปแบบกิจกรรมที่ดูจะเหมือนกันแต่แตกต่างกันในรายละเอียดสัตว์กินพืชออกมากินหญ้าบนทุ่งโล่งนกยูงจิกกินดอกหญ้าและใบหญ้าวัวแดงกัดกินหญ้าเข้าไปเกือบทั้งต้นแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่พวกมันต้องการเหมือนกันแหล่งวิตามินเสริมที่ไม่มีในพืชหรือที่รู้จักกันในชื่อโป่งโป่งมีสองประเภทและนี่คือโป่งน้ำมักเกิดขึ้นในบริเวณที่เป็นตาน้ำทำให้พื้นที่นี้จะเปียกชุ่มอยู่ตลอดเวลาน้ำที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุทำให้สัตว์ต่างๆเข้ามากินได้ง่ายวัวแดงผู้ที่ยืนเฝ้าสังเกตการอยู่ที่ขอบโป่งเป็นเวลานานก็ค่อยๆทยอยลงมากินโป่งการออกมาพื้นที่โล่งของสัตว์กินพืชทำให้พวกมันตกเป็นเป้าของนักล่าวัวแดงบางตัวจึงทำหน้าที่คอยระวังภัยให้กับฝูงประสาทสัมผัสที่มันเชื่อถือที่สุดคือการดมกลิ่นเมื่อแน่ใจว่าบริเวณนี้ปลอดภัยพวกมันก็กินโป่งต่อไปอย่างสบายใจวัวแดงเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามป่าโปร่งบนพื้นราบเท่านั้นทำให้พวกมันถูกคุกคามและอยู่ในสถานภาพที่ใกล้สูญพันธุ์แต่กระทิงสถานภาพของมันไม่น่าเป็นห่วงเช่นนั้นเพราะพวกมันปรับตัวได้ดีกว่าอยู่ในสภาพป่าที่หลากหลายมากกว่ากระทิงมีร่างกายที่กำยำบึกบึนกว่าวัวแดงและในตัวเต็มวัยอาจมีน้ำหนักถึง1 ตันภายในฝูงของกระทิงก็เป็นเช่นเดียวกับฝูงสัตว์อื่นๆที่สมาชิกส่วนใหญ่จะเป็นวัยเด็กกับตัวเมีย
ส่วนตัวผู้ตัวเต็มวัยจะออกหากินเพียงลำพังแต่ก็หากินไม่ห่างจากฝูงมากนักการหอนเป็นเสียงสัญญาณแห่งช่วงฤดูผสมพันธุ์และอีกไม่นานมันจะกลับเข้าฝูงเพื่อมาสืบทอดสายพันธุ์ต่อไปในยามค่ำคืนผืนป่าก็ยังขับเคลื่อนไปด้วยชีวิตที่ต่างออกไปชีวิตที่ปรับตัวให้เหมาะสมกับช่วงเวลาเหล่านี้เพื่อหลีกเลี่ยงการแข่งแย่งกันหาอาหารในตอนกลางวันนางอายเริ่มต้นวันใหม่ในยามค่ำคืนอีเห็นข้างลายออกเดินหากินไปตามกิ่งไม้มองหาแมลงที่อาจเกาะอยู่บนนั้นบางทีมันก็เดินตามกลิ่นของผลไม้สุกไปต่างจากญาติสนิทของมันชะมดแผงหางปล้องมันไม่สามารถปีนขึ้นต้นไม้ได้จึงเดินหากินตามพื้นป่าและริมน้ำเม่นหางพวงหนึ่งใน2 ชนิดของเม่นที่พบได้ในไทยเม่นใหญ่แผงคอยาวขนาดของมันใหญ่กว่าเม่นหางพวงมากคืนนี้มันคงกำลังตามหากระดูกสัตว์อาหารหลักของมันแต่มันพบเพียงผลไม้เท่านั้นเสือปลานักล่าแห่งพื้นที่ชุ่มน้ำพื้นที่ที่มนุษย์เข้ายึดครองจนแทบไม่เหลือที่ให้พวกมันได้หากินหมีควายสัตว์ที่หากินทั้งกลางวันและกลางคืนมันเดินมาพบนกที่กำลังนอนอยู่อาหารมื้อนี้อาจเล็กเกินไปไม่คุ้มค่ากับการปีนขึ้นไปเอาลงมาสุดท้ายมันก็จากไปเพื่อหาสิ่งใหม่เสือโคร่งนักล่าขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเสือแต่ละตัวมีอาณาเขตของตัวเองอาณาเขตที่ได้มาจากพละกำลังหรือการต่อสู้กับเจ้าของเดิมมันจะคอยเดินลาดตระเวนรอบๆพื้นที่ของมันและคอยสังเกตว่ามีเสือตัวอื่นเข้ามาในพื้นที่หรือไม่เสือจะปักหลักเขตแดนของมันด้วยรอยตะกุยดินและกลิ่นฉี่เสือตัวที่แข็งแรงก็จะได้ครอบครองพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์อย่างเช่นพื้นที่ริมน้ำ
สัตว์ที่หากินเคียงคู่กับลำน้ำและลำห้วยขาแข้งนี้เป็นบ้านหลังสุดท้ายที่พวกมันเหลืออยู่พวกมันยังคงดำรงชีวิตต่อไปอย่างเรียบง่ายเสือโคร่งเดินเลียบน้ำเพื่อมองหาเหยื่อลูกควายคือเป้าหมายของมันแต่วิถีแห่งฝูงยังคงเข้มแข็งทายาทของฝูงคือสมบัติอันล้ำค่าพวกผู้ใหญ่จะตั้งกำแพงล้อมลูกๆเอาไว้มันพร้อมที่จะสู้ตายถ้าเสือโคร่งยังคิดจะลองดีวิถีนักล่าผู้โดดเดี่ยวการบาดเจ็บอาจนำมาซึ่งความตายสายน้ำคือแหล่งรวบรวมชีวิตและสถานที่ที่พลุกพล่านไปด้วยสรรพชีวิตก็ย่อมนำพานักล่ามาด้วยหมาในหนึ่งในสัตว์นักล่าพวกมันทำงานกันเป็นทีมกิตติศักดิ์ของมันไม่ด้อยไปกว่านักล่าอื่นกวางบางตัวหนีลงน้ำช่วงขาที่ยาวกว่าทำให้หมาในเข้าถึงตัวได้ยากขึ้นเหล่านักล่าทยอยกันเข้ามาแม้กวางจะกระทืบเท้าขู่กลิ่นอายของความตายอบอวลอยู่กับลำน้ำการเข็นฆ่ากันของสัตว์ป่าอาจดูเป็นภาพที่น่าเศร้าแต่ในอีกมุมหนึ่งการตายของชีวิตหนึ่งก็ได้ต่อลมหายใจให้อีกหลายชีวิตณสถานที่แห่งหนึ่งใจกลางป่ามีประติมากรรมขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านท่ามกลางแมกไม้ผลงานการสลักสลาวโดยประติมากรผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในผืนป่านั่นคือช้างโพรงดินขนาดใหญ่นี้คือโป่งอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโป่งดินแร่ธาตุที่อยู่ในดินดึงดูดสัตว์ให้เข้ามาใช้ประโยชน์แต่โป่งดินนี้แข็งเกินไปจนสัตว์ไม่สามารถขุดมากินได้มีเพียงแต่ช้างเท่านั้นที่เป็นผู้บุกเบิกช้างจะใช้งาทั้งแคะและขูด
ตัวที่ไม่มีงาเท้าก็มีประโยชน์มากกว่าเอาไว้เดินเมื่อช้างเป็นผู้เริ่มต้นในการขุดดินที่แข็งนี้ออกมาแล้วสัตว์อื่นๆก็สามารถมากินดินโป่งนี้ได้ทั้งฝูงลิงฝูงข้างและเก้งนอกจากช้างจะบุกเบิกโป่งแล้วในระหว่างเดินทางมันก็เปิดช่องทางในป่าดึงถึงเถาวัลย์ลงมาใช้ตัวแหวกจนเป็นช่องแล้วก็มีเส้นทางไม่น้อยที่นำมาสู่แหล่งน้ำสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่อย่างช้างมาที่แหล่งน้ำเป็นประจำเพราะช้างแต่ละตัวต้องกินน้ำมากถึงวันละ200 ลิตรและน้ำยังช่วยระบายความร้อนจากตัวมันได้ดีอีกด้วยหลังจากอาบน้ำแล้วกิจกรรมที่ขาดไม่ได้สำหรับพวกช้างคือการอาบฝุ่นเพื่อปกป้องผิวหนังจากแมลงต่างๆศัตรูในธรรมชาติของช้างมีอยู่ไม่มากมันจึงสามารถเล่นสนุกได้อย่างสบายใจในฤดูแล้งหญ้าที่เป็นอาหารหลักของสัตว์กินพืชลดจำนวนลงการหาอาหารจึงเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื้อทรายสัตว์ที่เกือบสูญพันธุ์จากประเทศไทยหากินอยู่ในบริเวณที่ยังพอมีพืชอาหารในสภาพแห้งแล้งอย่างนี้เพียงก้นบุหรี่ก็อาจทำให้เกิดไฟป่าและกว่า 90% ของการเกิดไฟป่าก็มีสาเหตุมาจากมนุษย์ไม่ว่าอย่างไรฤดูกาลและความชุ่มฉ่ำก็จะกลับมาเยียวยาบาดแผลจากเปลวไฟและฟื้นคืนชีวิตที่หลับไหลทุ่งหญ้ากลับมาเขียวชอุ่มปริมาณอาหารของทุกชีวิตเพิ่มมากขึ้นในยามที่อาหารอุดมสมบูรณ์ก็เป็นเวลาที่สัตว์พร้อมให้กำเนิดชีวิตเนื้อทรายตัวผู้ที่พร้อมผสมพันธุ์ฉีดฮอร์โมนเพศที่อยู่ในฉี่ลงบนตัวเองและใช้กลิ่นนี้ประกาศความพร้อมให้ตัวเมียได้รับรู้กวางป่าถูต่อมกลิ่นกับต้นไม้เพื่อประกาศอาณาเขตและฉี่ใส่ตัวเองด้วยวัตถุประสงค์เดียวกับเนื้อทราย
กวางตัวผู้จะต้อนตัวเมียให้เดินออกจากฝูงแล้วค่อยตรวจเช็คสัญญาณความพร้อมจากกลิ่นฉี่ของตัวเมียและกวางตัวผู้ก็ต้องลับเขาไว้ให้พร้อมสำหรับการต่อสู้เพราะในบริเวณนี้ไม่ได้มีตัวผู้เพียงตัวเดียวการแย่งชิงโอกาสในการสืบพันธุ์เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไม่เพียงกวางเนื้อทรายเองก็ต้องต่อสู้จนกว่าจะได้โอกาสนั้นโอกาสในการสืบทอดสายพันธุ์ตกเป็นของผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเพื่อให้แนวโน้มของทายาทเจริญเติบโตอย่างแข็งแรงและปกป้องสายพันธุ์ของมันให้คงอยู่ต่อไปแม้สายพันธุ์ที่ถูกส่งต่อจะมาจากผู้ที่แข็งแกร่งแต่ปัจจุบันระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วจนสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เคยใช้เวลายาวนานในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเริ่มปรับตัวตามไม่ทันทุกการกระทำของเราส่งผลต่อความสมดุลเพียงแค่เราชะลอการเปลี่ยนแปลงลงบ้างสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็คงมีโอกาสอยู่รอดมากขึ้น